ลองมาดูไฟนะครับ ตัวนี้ของใหม่นะครับ ตัวนี้เพิ่งมาเลยครับ9 ดวง 4 ช่อนะครับ ตัวนี้ปรับสเต็ปได้เยอะเลยตัวนี้ปรับค้างได้นะครับปรับค้างได้สนใจสั่งซื้อได้เลยนะครับก่อนของจะหมดนะครับรับรองต้องถูกใจแน่นอนครับผมขอบคุณครับ